การตรวจร่างกายระบบหัวใจการฟัง cardiac auscultation การฟังเสียงหัวใจเป็นกระบวนการสำคัญในการประเมินการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตซึ่งช่วยในการคัดกรองภาวะผิดปกติของลิ้นหัวใจการบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจและการไหลเวียนของเลือดผ่านหัวใจโดยการฟังนี้จะต้องอาศัยความรู้ด้านกายวิภาคศาสตร์ของหัวใจประกอบกับเทคนิคการใช้หูฟังที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ผลการประเมินที่แม่นยำการฟัง occultation ให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งหรือนอนหงายผ่อนคลายและหายใจตามปกติ 2. ใช้หูฟังทางการแพทย์ stethoscope วางส่วนรับเสียง diaphragm ของหูฟังบนตำแหน่งที่ต้องการฟัง 3. ระบุการฟังเสียงหัวใจสังเกตลักษณะของเสียงความดังจังหวะและความถี่ของเสียงหัวใจหัวใจมีลิ้นหัวใจ4ลิ้นได้แก่ aortic valve pulmonic valve tricuspid valve mitral valve ซึ่งมีหน้าที่เปิดและปิดตามการบีบตัวและคลายตัวของหัวใจเพื่อควบคุมทิศทางการไหลของเลือดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพรอบของการเต้นหัวใจ1รอบแบ่งเป็น2ช่วงคือ systole ระยะที่หัวใจบีบตัวและ diastole ระยะที่หัวใจคลายตัวระบุตำแหน่งการฟังเสียงหัวใจ 1. aortic area AVA ช่องชี้โครงที่2ด้านขวาติดกับกระดูกสันอก 2. pulmonic area PVA ช่องซี่โครงที่2ด้านซ้ายติดกับกระดูกสันอก 3. tricuspid area TVA ช่องซี่โครงที่5ด้านซ้ายติดกับกระดูกสันอก 4. mitral area MVA ช่องซี่โครงที่5ด้านซ้ายตัดกับเส้นกลางกระดูกไหปลาร้าระบุตำแหน่งการฟังเสียงหัวใจเสียงหัวใจที่1เกิดจากการปิดของลิ้น mitral และ tricuspid mark ได้ยินชัดเจนที่ mitral area เสียงหัวใจที่2เกิดจากการปิดของลิ้น aortic และ pulmonic mark ได้ยินชัดเจนที่ aortic และ pulmonic area เสียงหัวใจที่3อาจบ่งบอกถึงภาวะหัวใจล้มเหลวเสียงหัวใจที่4อาจบ่งบอกถึงความดันโลหิตสูงหรือภาวะหัวใจห้องล่างซ้ายแข็งตัวประเมินระดับความรุนแรงของเสียงฟูหัวใจ Heart murmur intensity เสียงฟูมาอาจบ่งบอกถึงความผิดปกติของลิ้นหัวใจหรือการไหลเวียนของเลือดที่ผิดปกติเกรด1เสียงเบามากต้องใช้ความพยายามในการฟังเกรด2เสียงเบาแต่สามารถได้ยินชัดเจนเกรด3เสียงปานกลางได้ยินชัดเจนเกรด4เสียงดังพร้อมกับมีการสั่นสะเทือนเทรลที่สามารถคลำได้เกรด5เสียงดังมากมีการสั่นสะเทือนชัดเจนและสามารถได้ยินเมื่อวางขอบของหูฟังเบาๆบนผิวหนังเกรด6เสียงดังที่สุดสามารถได้ยินโดยไม่ต้องวางหูฟังบนผิว